เวลาของเรามันใกล้เข้ามาแล้วครับก็ตื่นเต้นมากๆเดี๋ยวเราจะต้องเจออะไรด้วยกันอีกเยอะผมว่ามนุษย์ทุกคนก็อยากให้ทุกคนแบบรักแล้วก็เอ็นดูเราเนาะเรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันเรากล้าที่จะสู้เรากล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองจริงแล้วก็เราก็ไม่ต้องถ้าสมมติว่ามันจะมีคอมเมนต์อะไรแปลว่าเขาก็ไม่ได้รักในตัวตนของเราจริงๆซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่ทุกคนบนโลกจะมารักเราอะไรเงี้ยครับเราแคร์แค่คนรอบข้างที่เขารักเราก็พอเรื่องบางเรื่องอะไรบางอย่างก็ไม่ต้องมาเก็บไว้คิดก็ได้นะครับบางเรื่องก็คิดน้อยๆแล้วก็ไม่รู้อะให้ซีรีส์มันไม่รู้ว่าจะเป็นไงให้มันพาเราไปเรื่อยๆครับแล้วถ้าผมคิดถึงคุณเยอะให้ผมคิดถึงคุณน้อยลงอ่ะโอ้ถ้าคิดทีเซอร์สวัสดีครับจอร์จเวียครับฟุกวินนะครับก็โล่งในแง่ที่ว่าเราได้ทำทุกอย่างที่เราควรจะทำครับไม่ว่าจะเป็นมันตั้งแต่เริ่มการที่ได้รู้จักกันไปแฮงเอาท์ด้วยกันมากขึ้นแล้วก็รอบทมาเอาไป develop เอาไปเวิร์กช็อปได้ถ่ายจนจบโชคดีครับที่ ไปด้วยกันได้เพราะว่าตอนที่เราออดิชั่นกันเข้ามาแบบพอรู้ว่าได้เล่นบทเนี้ยเราไม่คือรู้จักกันแต่ไม่ได้สนิทกันไม่ได้อะไรขนาดนั้นเลยไม่รู้ว่านิสัยตัวตนเขาเป็นยังไงแต่พอรู้ว่าพูดภาษาอังกฤษได้เล่นบาสได้ผมก็โล่งนะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สามารถคอนเนคกับเราได้แล้วก็เป็นตัวเหมือนภาษาอังกฤษก็เป็นแล้วก็บาสด้วยเป็นตัวตนของเราที่เหมือนคนถ้าในโซเชียลมีเดียของเราหรือว่าคนตัวแฟนคลับเขาอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับก็แล้วก็เป็นพาร์ทนึงที่สำคัญกับเรามากๆก็รู้สึกดีใจที่เขาแบบเข้ามาจอยโดยที่แบบเราไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยต้องบอกว่าไม่ได้ร่วมงานกันเลยครับผมอาจจะมีไปร้องซีรีส์ของจอร์จที่ตอนนั้นเล่นแต่ว่านอกนั้นก็เจอกันตอนไปแบบไปเอาท์ติ้งอาจจะมีเจอกันตอนผมไปเรียนร้องเพลงแล้วเขาเรียนกับครูคนเดียวกันอะไรเงี้ยก็เจอกันบ้างแล้วก็เจอกันที่ตึกแต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณเนี้ยครับแล้วก็มีเล่นบาสก็ยังไม่ได้เคยเล่นไม่เคยได้มีโอกาสแบบทำความรู้จักกันเราว่าสิ่งหนึ่งในที่ถ้าเราต้องเล่นซีรีส์วายสิ่งหนึ่งที่เรารู้เลยว่าต้องเจอก็คือเราจะต้องออกไปทำงานออกไปอยู่กับเขาอยู่กับพาร์ทเนอร์ของเราเยอะมากในกรณีที่สมมติว่าซีรีส์มันมีกระแสขึ้นมาแล้วเราต้องไปทำงานด้วยกันแฟนมีตต่างๆเนี่ยถ้าเราคุยกันไม่รู้เรื่องไม่จูนกันหรือว่าworst case แบบไม่ชอบหน้ากันเนี่ยผมว่าแย่ผมว่าก็ไม่แย่หรอกมันก็จะเหนื่อยตั้งหน้าผมรอเลยอยากไปต่างประเทศด้วยกันครับก็ไปทำงานด้วยแล้วก็หาโอกาสเที่ยวต่างประเทศกันด้วยครับมีปัญหาอะไรก็คุยกันได้นะครับ process มันเหมือนก็เป็นการทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆครับมันเหมือนกับผมก็ไม่อยากพูดว่ามันเหมือน arranged marriage ที่บอกว่าจับมาชนกันอะไรมันเหมือนแบบโดนจับเพราะว่าคนเขาก็จิ้นกันก่อนที่เราจะมีซีรีส์ซึ่งอันนี้ผมบอกตรงๆเลยว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับผมมากๆในช่วงแรกๆที่เห็นซีรีส์วายใช่ไหมครับเพราะว่าเหมือนเราเล่นซีรีส์กับคนมันก็จบอย่างนี้มากผมกับพี่นุ่นเขาก็มีแบบไปทำงานร่วมกันบ้างแต่ว่าในของซีรีส์วายในคอมมูนิตี้กับตัวแฟนดอมมันใหญ่มากซึ่งเราก็โชคดีที่มีโอกาสได้เห็นเพื่อนๆแล้วเราก็เรียนรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้นะมันก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึงครับผมเป็นอาจารย์จอร์จเป็นรุ่นพี่แล้วนะครับเนี่ยไม่เกี่ยวเลยพี่ผมว่ามันก็อยู่ที่ acting แล้วครับมันก็อยู่ที่การแสดงแต่ว่าผมว่าถ้าในเซนส์ที่เหมือนกับถ้าเป็นรุ่นพี่ว่าเขาควรจะรู้ว่าควรจะต้องทำอะไรยังไงผมว่ามันก็ไม่เชิงนะเพราะว่าเขาเป็นคนชิลๆอยู่แล้วแล้วเป็นเราซะมากกว่าที่แบบว่าคือผมสองคนก็ไม่ค่อยได้โพสอะไรเยอะอยู่แล้วเป็นคนค่อนข้างแบบให้ความสำคัญกับเรื่องส่วนตัวครับแต่ก็เราต้องทำความเข้าใจว่าตัวแฟนคลับเขาก็อยากจะเห็นเราเยอะๆเราก็ต้องหาจุดที่เราสบายใจที่จะโพสด้วยอะไรแบบนี้ครับ
ก็มันก็ยังเป็น challenge ของพวกเราสองคนเหมือนกัน หากันอยู่ เพราะเราอยู่ด้วยกันบ่อยมากแต่ว่าแบบบางทีมันไม่ได้มีโมเมนต์อยากจะถ่ายอะพี่ผมรู้สึกว่าแบบเราไม่ใช่คนขี้อวดอะเราไม่แบบมันเหมือนอวดแฟนอวดอะไรแบบเนี้ยมันแบบ ผมว่าเราต้องแบบไปหาอะไรไปหากล้องจะทำอะไรต้องหากล้องมันติดตรงมุมนะถ้าแบบจะเล่นบาสอะไรเงี้ยตั้งถ่ายไว้เลยหรือมีโดรนบินตาม หรือถ้ามันเป็นรูปที่ออกมาที่เราโพสต์ไปคือมันผมส่วนตัวที่ผมโพสต์คือบางทีมันเป็นโมเมนต์ที่เรารู้สึกแฮปปี้จริงๆแล้วเราก็อยากแชร์อะไรแบบนี้ครับเราก็ไม่คิดว่าเราจะคู่กันเพราะว่ามันก็ดูแปลกๆเหมือนกันหมายถึงว่าแปลกในเซนส์ที่ว่าเราก็มีความคล้ายกันครับสูงผิวแทน หลายคนชอบบอกว่าไทยคล้ายๆกันแบบดูเป็นฝรั่งอะไรแบบนี้อันนี้ฝรั่งจริงอันนี้ฝรั่งไม่คนไทยที่เป็นฝรั่งเฉยแต่ก็น่าจะจุดเริ่มมันก็คงมาจากทีเซอร์อะไรอย่างเงี้ยแหละครับเราก็พอไปถ่ายทีเซอร์เราเองก็เราไม่รู้นะครับเราทำงานเหมือนว่าเป็นนักแสดงนะซีนนั้นปุ๊บความรู้สึกอะไรอีกอย่างคือตอนออดิชั่นตอนที่เข้าซีนกันอะไรเงี้ยอันนั้นเรารู้สึกว่ามันมี magic moment คำว่า magic moment สำหรับผมคือตอนนั้นเราเห็นความรู้สึกมันมาเรามี emotion ซึ่งเราก็ส่วนใหญ่คือแบบการออดิชั่นเรามาแค่บทหน้าเดียวมันไม่ได้ทำกันบ้านไม่ได้อะไรเลยมันก็ไม่คิดว่ามันจะแบบทำให้เราแบบรู้สึกอะไรแบบเนี้ยถามว่าต้องไหมมันไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราก็คุยกันบ่อยเราคุยถึงเรื่องอนาคตของพวกเราแล้วก็โอกาสที่เราได้รับมารวมถึงสิ่งที่เป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็คุยกันเยอะพอสมควรครับเพราะว่ามันมีเวลานานกว่าซีรีส์เกือบปีเกือบ2 ปีครับมันก็ทำให้มีเวลาได้คุยเรื่องทั้ง small talk แบบพอหลังๆก็เริ่ม deep talk มันก็ไปเรื่อยๆแล้วมันก็เปิดประเด็นมาก็ผมรู้สึกพอคุยกัน deep talk พอคุยกันในเรื่อง direction ในเรื่องงานในเรื่องซีรีส์อะไรเงี้ยว่าเราจะไปทางไหนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าพอคุยกันรู้เรื่องแล้วมันก็ดีครับในทางที่แบบเราไปในทาง direction เดียวกันอะไรเงี้ยครับมันไม่ได้ไปแบบคนละทางอะไรมันคุยกันรู้เรื่องครับก็รู้สึกว่ามันพอมันไปทางเดียวกันมันก็สามารถที่จะเรียนรู้อะไรว่าต้องทำอะไรในอนาคตหรือมันก็สามารถจะบิวได้ไปเรื่อยๆครับคลิกกันง่ายครับเพราะว่าหนึ่งเลยเรามีตัวบาสเกตบอลกับภาษาอังกฤษเป็นตัวเชื่อมผมเองก็เป็นคนที่เลือกชอบที่จะพูดภาษาอังกฤษมากกว่ารู้สึกว่าชอบตัวเองที่พูดภาษาอังกฤษมากกว่าเหมือนเราอาจจะได้personality อะไรหลายๆอย่างมาจากหนังหรือซีรีส์หรือตัวละครที่เราชอบอะครับแต่ภาษาไทยเนี่ยผมอาจจะในชีวิตประจำวันถ้าอยู่คนเดียวใช้น้อยมากหมายถึงว่าเราดู YouTube เราดูโซเชียลมีเดียเราดูคอนเทนต์อะไรต่างๆส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเพราะว่าแบบเราดู NBA เราดูแบบพอดแคสต์อะไรพวกนี้ครับก็มีของไทยบ้างแต่น้อยครับรู้สึกว่าในตัวของเรื่องมุกไทยอะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยเก็ตมากเท่าไหร่คนหนึ่งที่ชอบมากก็คือพี่โน้ตอุดมซึ่งเขาก็เก่งเขาเป็นคนที่เก่งเรื่อง storytelling มากๆผมก็รู้สึกว่าชื่นชมเขาแล้วก็ชอบเขามากๆผมรู้สึกว่าเขาสามารถเหมือนพี่โน้ตเนี่ยเขาสามารถพูดเรื่องที่ถ้าไปย้อนกลับไปดูพี่โน้ตนะครับตอนที่เขาพูดถึงเรื่องที่มันตลกที่เราหัวเราะกันเนี่ยถ้าลองไปดูมันเป็นเรื่องแย่ๆมากเลยนะที่เกิดในชีวิตเขาพี่โน้ตเขาผ่านอะไรมาเยอะมากชีวิตตั้งแต่แบบอยู่กับคุณแม่คุณพ่อไม่อยู่ต้องไปอยู่กับญาติลำบากเลยอะแต่เขาสามารถเอามาเล่าให้เราฟังแล้วเราหัวเราะแบบขำกลิ้งเลยอะแล้วเขาก็สามารถหัวเราะกับมันได้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่วิเศษมากๆแล้วถ้าเราสามารถหัวเราะกับเรื่องแย่ๆของเราได้ผมว่าเราสามารถก้าวผ่านได้แล้วเอาตรงๆก็ไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับตอนนี้ทันก็ของอเมริกาเจนซีพวกแบบโอเคแต่แบบพอมาตึกทีไรแล้วบางทีเขาจะมีเกมให้เล่นใช่ไหมแล้วถ้ามีคำว่าแบบใบคำอะไรอย่างเงี้ยบางทีผมเจอคำศัพท์ใหม่ๆแล้วผมไม่รู้ มันคืออะไรผมก็แบบไม่รู้จะใบยังไง ล่าสุดมาถ่ายไลฟ์เฮาส์ก็มีแบบเล่นเกมตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่ต้องปรับตัวไหมผมว่ามันก็การไม่ทันคำศัพท์มันก็เป็นผมนี่ไม่รู้อะผมอาจจะเป็นคาแรคเตอร์นี้ไปแล้ว อาจจะเป็นข้ออ้างก็ได้ ผมก็ไม่ได้พยายามแบบไปตามคำอะไรขนาดนั้นด้วยชีเสิร์ฟอ่ะก็แบบทีเหรอครับชีเสิร์ฟก็ให้
เสิร์ฟให้อะไรแบบไม่รู้ ชีเสิร์ฟ ให้อะไร คือให้อะไรของ ไม่รู้อะ ขอจดแป๊บหนึ่งครับ คือเรื่อง ของเราต้องเป็นพีเสิร์ฟ คือเรื่องแบบนี้ผมว่าเนี่ยมันเป็นชาเลนจ์ของพวกเราเหมือนกันเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็ไม่อยากทำอะไรที่เราไม่สบายใจก็แต่เรารู้สึกว่าตัวถ้ามีกล้องตามเราตลอดอะผมว่ามันจะดีมากๆเพราะว่าเรามีโมเมนต์กันตลอดเรื่องแซวกันหรือเวลาที่อยู่ด้วยกันแต่ว่าพอผมรู้สึกว่าเป็นความต้องการที่แบบเราตั้งใจว่าเฮ้ยเราจะทำเพื่อแฟนคลับอะไรแบบนี้ผมจะรู้สึกเขินจะรู้สึกว่านิดนึงใช่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ ก็รู้สึกว่าเราก็ถ้ามองย้อนกลับไปก็รู้สึกว่าเราพัฒนามาเยอะในด้านที่แบบเราอยู่ในกล้องแล้วเราสามารถคอมได้เราใจเย็นๆเราเป็นตัวเองเราไม่ใจเต้นตอนแบบกล้องถ่ายแบบอะไรเงี้ยครับผมว่าเทียบกับตอนนั้นเราก็รู้สึกพอใจในความแบบก็เห็นว่ามันพัฒนาไปเรื่อยๆครับก็จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆอีกครับให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ สำหรับคนที่ใช้คำว่าโชคดีได้มีโอกาสมาทำการแสดงโดยที่ไม่คิดมาก่อนว่าจะได้มาเป็นนักแสดงไม่คิดมาก่อนว่าจะได้ทำงานในวงการบันเทิงแล้วก็มองตัวเองเป็นเด็กคนหนึ่งที่ชอบเล่นกีฬามีวินัยในการออกกำลังกายแต่วินัยในการทำอย่างอื่นไม่มีเลยแต่เราก็อย่างน้อยตอนที่รู้ว่าได้รับโอกาสที่ดีจากผู้ใหญ่เราก็ทำให้มันเต็มที่แล้วก็ผมก็จะพูดช่วงแรกๆเลยว่าผมไม่กล้าพูดว่าผมชอบหรือรักการแสดงก็รู้ว่ามันสนุกดีแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่เพราะรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ไม่ใช่ว่าใครก็มีได้แต่มาตอนนี้มันผ่านมา5 ปีแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มเก็ตละเราเริ่มสนุกกับมันแล้วเราเริ่มรักการแสดงจริงๆแล้วก็ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่แบบได้ศึกษาตัวเองแล้วก็คนรอบข้างอะไรแบบนี้ครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มเก่งขึ้นแล้วเราเริ่มเก่งแล้วรู้สึกว่ามันยังไปได้อีกเยอะเลยเราก็รู้สึกว่า5 ปีเนี่ยเมื่อก่อนเราจะคิดว่าโห5 ปีมันนานว่ะแต่ผมรู้สึกว่า5 ปีในวงการนี่น้อยมากเลยอะกับรุ่นพี่ที่เขาผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วอ่ะเขายังแบบแล้วมันเป็นอะไรที่เราเรียนรู้ได้ตลอดเลยครับมันไม่จำเป็นว่าแบบ5 ปีไม่ได้แปลว่าคุณเก่งมันแล้วแต่คนมันเป็นการเดินทางของตัวจอร์จเองในฐานะมนุษย์คนหนึ่งแล้วก็ในฐานะนักแสดงด้วยที่สามารถแบบใส่โขนใส่หน้ากากเพื่อแบบไปเป็นอีกคนหนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ายังมีโอกาสอีกเยอะแล้วก็ยังดีใจที่ตัวค่ายยังให้โอกาสเราอยู่ให้ opportunity เราในการแบบแสดงโปรเจกต์ใหญ่ๆอะไรแบบนี้ครับแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้เรากล้าที่จะพูดแล้วว่าเราเป็นนักแสดงเต็มตัวคนรอบข้างผมก็ซัพพอร์ตผมมาตลอดแล้วก็เชื่อในตัวผมก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องทำให้เต็มที่ก่อนแล้วจนถึงทุกวันนี้เราก็มีความมั่นใจในตัวเองระดับหนึ่งแล้วในเรื่องการแสดงแล้วก็รวมถึงตัวเราเองด้วยช่วงแรกๆในวงการเนี่ยเราอาจจะได้คำแนะนำจากคนนู้นคนนี้ที่เขาหวังดีที่เขาอาจจะมองเราเป็นแบบหนึ่งครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องฟิลอินตรงนั้นไม่งั้นเขาจะทำให้เขาผิดหวังเพราะว่าเขาเชื่อในตัวเราใช่ไหมครับแต่กลายเป็นว่าผมไม่ได้เป็นตัวของตัวเองกลายเป็นว่าผมเก็บไว้คนเดียวแล้วผมก็ทุกข์จนเราเริ่มแบบเข้าใจแล้วว่าเราต้องรักตัวเองแล้วก็เป็นตัวเองของเราจริงๆถึงแม้ว่าในด้านไม่ดีก็ตามเราก็ต้องยอมรับมันให้ได้แล้วเราก็พยายามพัฒนาแก้ไขไปเรื่อยๆแล้วก็ให้ดีกว่าเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าผ่านช่วงนั้นมาได้ก็แฮปปี้ขึ้นเยอะครับตอนเด็กผมเป็นเด็กขี้อายมากครับอยู่บนสเตจอยู่บนอะไรเงี้ยผมไม่เอาเลยครับอยู่บนผมเคยขึ้นไปเล่นกองบนเวทีตอนมหาลัยแล้วแบบก้มหน้าก้มตาเล่นแบบไม่ดูคนดูรู้สึกตื่นเต้นเราก้มหน้าเล่นอย่างเดียวตีให้มันดังๆแล้วจบแล้วก็เดินลงแต่ตอนนี้พอแบบเข้ามาแรกๆก็เป็นอย่างนั้นอยู่เหมือนกันครับแต่พอเราทำไปเยอะขึ้นเรื่อยๆเราเจอคนเยอะขึ้นเราเจอสเตจเราได้มีโอกาสได้ไปร้องเพลงออนสเตจพอผมว่าทำไปเยอะเราก็จะเริ่มเรียนรู้ที่จะเขาเรียกว่าอะไรไม่แคร์อย่าไปแคร์เยอะในเรื่องของแบบคนดูจะคิดอะไรผมรู้สึกว่าตรงนั้นมันช่วยเยอะครับพอเราแบบ
เหมือนอย่าไปสนใจคนดูเยอะมากอะไรเงี้ยเราเป็นเราอยู่ในโมเมนต์มันก็รู้สึกว่าตอนนี้ดีขึ้นจากเมื่อก่อนนะครับเราก็เริ่มที่จะชอบมันแล้ว ก็ผมรู้สึก enjoy กับ acting เยอะกว่าเดิมเยอะมากเลยครับจากเมื่อก่อนตอนเด็กผมดูหนังดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก็ดูเพราะความสนุกดูเพราะว่าเราชอบอยู่แล้วก็อาจจะดูมาอยู่แล้วครับแต่พอเราได้มาทำงานตรงเนี้ยเราซีรีส์ที่เราเคยดูหนังที่เราเคยดูมันไม่เหมือนเดิมครับพอเราไปดูแล้วเราไม่ได้ดูในฐานะแบบคนดูที่มาดูเอาเอนเตอร์เทนเฉยๆแล้วเราดูในฐานะของแบบนักแสดงที่อยากได้สกิลหรืออยากได้อะไรจากหนังเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะค่อนข้างเดี๋ยวนี้เริ่มแบบเลือกเยอะครับพอจะดูหนังแล้วผมแบบกลายเป็นคนแบบดูหนังยากแล้วต้องไปดูก่อนดูรีวิวว่ามันดีหรือเปล่ามันแบบดูอันนี้จะเสียเวลาไหมแต่ก็ยังชอบดูหนังเยอะอยู่ครับแต่จะพิกกี้มากๆเลยในหนังที่เราจะดูเราดูแล้วเราต้องได้อะไรสักอย่างครับถ้าดูแล้วแบบไม่มีประโยชน์เราไม่ดูครับมันจะกลายเป็นอย่างนี้แทนเราครับแล้วแต่มันก็มันถามหน่อยว่ามีอะไรเป็นเกณฑ์ที่อยู่อะไรเป็นเกณฑ์ว่าเรื่องนี้คำว่าดูแล้วได้อะไรสักอย่างหลายอย่างผมเอาหลักๆก็ดู acting แหละครับเพราะเราก็ไม่มีหน้าที่ต้องไปเซตฉากต้องไปอะไรอยู่แล้วอันนั้นไม่ใช่นอกเหนือหน้าที่เราอยู่แล้วแต่เราหลักๆนักแสดงที่เราชอบดู acting ของนักแสดงที่เราชอบหรือว่า acting ที่มันดีๆอะไรเงี้ยที่สามารถเอามาใช้ได้มันก็ตอนนี้ก็มีหลายเรื่องนะครับหนังพวกที่ได้ออสการ์ได้รางวัลผมแบบมีช่วงหนึ่งผมไปไล่ดูตั้งแต่ปีนู้นแบบไล่ดูbest picture แล้วก็อาจจะมีเรื่องอื่นที่มันเป็น best actor best actress best อะไรนู่นนี่ผมก็พยายามไล่ดูแม้แต่เรื่องที่แบบที่เขา nominate ก็ดูไม่ใช่เรื่องที่ได้รางวัลอย่างเดียวใช่เห็นเพื่อนขึ้นแฟนคอนกันแบบเยอะมากแล้วว่าเวลาของเรามันใกล้มาแล้วจากเขาหรือยังเป็นลุยด้วยกันใช้คำว่าหมายถึงว่าพอเรารู้ว่าเรามีโอกาสได้เล่นซีรีส์นี้ครับแล้วเราก็รู้ว่ามันทำให้เกิดโอกาส possibility ต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากที่เราเห็นจากเพื่อนๆเราก็รู้ว่าโอเคเราจะถ่วงกวินไม่ได้แล้วเราจะไม่อยากเป็นตัวถ่วงเขาเพราะว่าผมร้องเพลงไม่ได้เต้นได้นิดหน่อย ซึ่งเราก็เลยไปเรียนเพิ่มเพราะเราทำตัวอยู่ครับเพราะเรารู้สึกว่าเราผมอาจจะไม่ใช่นักร้องแต่ผมรู้ว่าผมในใจผมเป็นเอนเตอร์เทนเนอร์เพราะว่าตอนเราเริ่มจากเราไปแข่งบาสตอนที่มีเพื่อนๆโรงเรียนคุณพ่อคุณแม่ไปดูเราอินมากเรามีความสุขมากที่มีคนมาดูเราได้เล่นกีฬาที่เรารักแล้วมีคนมาเชียร์เราด้วยผมว่ามันก็เหมือนกันเพราะว่าเหมือนตอนที่ผมไปต่อย10 Fight 10ผมก็เป็นกีฬานะครับแต่ว่าสุดท้ายมันคือโอเวอร์ออลมันคือคืนนั้นที่เป็นโชว์ตั้งแต่เซตเวทีนู่นนี่นั่นต่างๆแล้วเราต่อยเสร็จเราได้แชมป์นู่นนี่นั่นเราไม่สนเลยเอาจริงรู้อยู่แล้วว่าชนะแบบว่ามั่นใจมากว่าแบบคืนนี้แบบไม่ฉันชนะหรือฉันตายนั่นคือ mindset ที่ไปในฐานะนักมวยเนาะแต่ว่าคือพอจบปุ๊บได้แชมป์อะไรแล้วแต่สุดท้ายคือพอคนมาบอกว่ามึงสนุกมากเลยนะเราภูมิใจเราดีใจกับตรงนั้นมากที่สุดเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าคืนนั้นมันแบบทำให้ทุกคนแบบว่าแบบใจได้เต้นได้เชียร์เราเต็มเสียงมันเป็นคืนที่สนุกมากแบบมีคนถ่ายมีคนชมว่าแบบเดือดมากแบบสนุกมากเลยตัวโปรโมเตอร์ก็บอกว่าโอ้โหจอร์จคู่นี้มันมากขอบคุณมากเลยเราก็เลยรู้ตัวว่าจริงๆแล้วเราก็มีความเป็นเอนเตอร์เทนเนอร์เหมือนกันซึ่งพอย้อนกลับมาที่โอกาสที่จะได้ไปเป็นแฟนมีตไปเจอแฟนคลับไปเจอต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ยครับผมก็รู้สึกว่าเราทำได้เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะมีโอกาสได้ไปยืนบนเวทีร้องเพลงให้คนอื่นฟังเพราะว่าเราร้องเพลงคนเดียวเราร้องเพลงเพื่อผมร้องในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยหรือแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันเรียนได้หมดมันก็เหมือนการออกกำลังกายถ้าเราอยู่กับมันเยอะๆมันก็จะดีขึ้นแล้วก็รวมถึงตัวเขาเองที่กวินเองที่ผมก็ชื่นชมอยู่แล้วเพราะว่าเขาร้องเพลงเพราะมากได้มีโอกาสเขาไปเห็นเขาร้องเพลงไม่เห็นโอกาสเขาอยู่บนเวทีเราก็รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ขึ้นไปอยู่แบบร้องเพลงกับเขาเราก็ไม่อยากทำให้แบบเราไม่อยากถ่วงเขาอะไรเงี้ยมันเป็นนิสัยผมอยู่แล้วผมก็เลยตั้งใจไปเรียนแล้วก็ไปร้องเพลงพุชตัวเองเพื่อที่จะได้
หนึ่งก็คือโอเคได้พิสูจน์ตัวเองด้วยว่าเฮ้ยแบบถ้าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างเราทำได้แค่ต้องใช้เวลากับสองคือตัวแฟนคลับของจอร์จกวินที่เขาตั้งหน้าตั้งตารอเรารอเจอเราไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศถ้าเขาได้เจอเราแล้วผมมีโอกาสได้ไปอยู่บนเวทีเพอร์ฟอร์มให้เขาอ่ะผมอยากให้เขาแบบไม่ได้มีประสบการณ์ที่เขาจะไม่ลืมแล้วเราอย่างน้อยคือเราได้ทำเต็มที่อ่ะเราก็จะรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับที่เขาเสียเวลาแล้วก็เสียเงินมาหาเราผมก็บางทีก็มีตื่นเต้นเหมือนกันครับบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมเคยไปเล่นงานผมจำไม่ได้แล้วว่างานอะไรแต่เขามีนักดนตรีอยู่ข้างหลังด้วยอะไรน่าจะมีมิวสิคคอนมั้งแล้วผมแบบรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วนักดนตรีข้างหลังเขาก็บอกว่าถ้าตื่นเต้นไม่ต้องทำอะไรแค่หันมามองพวกแบบนักดนตรีเหมือนฟิลเหมือนตอนที่ซ้อมด้วยกันอะไรเงี้ยหันไปคอมมิวนิเคตกันมันจะช่วยครับหันไปหาคู่ที่เราเพอร์ฟอร์มด้วยไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีหรือว่าตอนสตาร์ลิมปิกก็ตอนไหนก็หันไปหาเขาเพราะว่ายังไงคนดูก็อยากเห็นอย่างนั้นอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับเราทำแล้วมันก็เราก็รู้สึกว่ามันเซฟด้วยมันก็แต่ว่าในอนาคตเราคงอยากจะมีผมส่วนตัวผมนะผมว่ากวินก็คงอยากแหละเพราะว่าเราก็อยากที่จะคอนเนคกับแฟนหมายถึงว่าแบบอยากที่มองหาเขามองข้างนอกมองออเดียนซ์อะไรผมชอบเวลาร้องเพลงชอบหลับตาอยู่คนเดียวก็เลยรู้สึกว่าในอนาคตแบบเราเพราะว่าสำหรับผมคือมันคือการสื่อสารใช่ไหมฮะร้องเพลงเนี่ยเราไปสื่อสารอะไรบางอย่างกับเขาผ่านเพลงผ่านเสียงเพลงผ่านคำร้องถ้าเราคอนเน็กกับคนดูได้เนี่ยเหมือนมีคนครูก็ผมเคยบอกว่าบางทีอ่ะคือถ้าอินเนอร์ยูแบบมันว่างเปล่าเนี่ยยูก็ไปร้องเพลงเดียวมันก็คนเขาก็จะสื่อไม่ได้แต่ถ้าสมมุติว่ายูสามารถคอนเน็กสิ่งที่ยูอยากจะสิ่งที่ยูอยากจะสื่อกับคนดูได้จริงๆว่า inner message ยูอยากจะส่งอะไรผ่านสายตาผ่านเสียงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ผมว่านั่นนะคือสิ่งที่จะ separate คนทั่วไปกับศิลปินกับตัว entertainer จริงๆเพราะว่าเราต้องการสื่อสารความรู้สึกให้เขารู้สึกร่วมไปกับเราอันนี้ผมว่าเป็นโกหลักของผมเลยที่จะต้องทำให้ได้เรามาดู interact กับเขาแล้วก็เรามาสร้างประสบการณ์ร่วมกันว่าคืนนี้เรามาสนุกด้วยกันนะผ่านเสียงเพลงผ่านการพูดคุยต่างๆอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าผมไม่มีทางร้องเพลงเพราะได้แบบเป็นนักร้องแน่นอนอันนี้เรารู้เพราะว่าผมไม่อยากดูถูกคนที่เขาร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเหมือนนี้เขาอาจจะร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเนี่ยแต่เราเพิ่งมาซ้อมตอนนี้แบบตอนเหมือนเราเล่นบาสเราเพิ่งเล่นกีฬาอะไรใหม่ๆเราจะไปเก่งเหมือนโปรมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมก็อาจจะต้องเป็นเอลเมนต์อย่างอื่นมากกว่าผมก็เลยไปเรียนเต้นเพิ่มด้วยแบบอย่างน้อยว่าร้องไม่ได้กูเล่นเต้นก็ได้วะเล่นเอนเตอร์เทนเราก็ได้อะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่าการร้องเพลงจริงๆแล้วไม่ใช่โฟกัสหลักของผมครับที่ชอบจริงๆคือผมชอบดนตรีแบบโดยรวมครับก็ผมชอบเล่นกลองเล่นเครื่องดนตรีอะไรเงี้ยครับก็อยากจะที่ผ่านมาก็อาจจะเห็นผมร้องเพลงอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าในอนาคตผมถ้ามีแฟนมีคอนเสิร์ตหรือมีอะไรก็แล้วแต่ผมก็อยากจะเอาเครื่องดนตรีไปเล่นด้วยครับผมเล่นตอนนี้ก็ฝึกทรัมเป็ตเปียโนคีย์บอร์ดกีตาร์เบสกลองอะไรเงี้ยอยู่ครับฝึกเอาให้หมดเลยครับ ฝึกไว้หมดเลยเป็น one man band ไหมแล้วก็ผมว่าเป็นไปเต้นเป็นแดนเซอร์ข้างๆเขาใช่เพราะว่าพาร์ทของการโชว์มันไม่ได้มีแค่ร้องเพลงมันต้องมีพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นคนพูดร้อยแล้วพูดอย่างเงี้ยอันนี้ยากครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องฝึกเพราะว่าผมว่าภาษาอังกฤษไม่มีปัญหาแต่ภาษาไทยเนี่ยเราอาจจะต้องแบบว่าเพราะว่าบางทีการเอนเตอร์เทนเหมือนคนที่ผมชอบมากๆเลยคือคริสเอนเตอร์เทนเก่งมากพี่เต้ที่แบบไม่ตายไม่อ่ะสำหรับเราที่เวลาพูดก็อาจจะดูจริงจังเกินไปหรือเนี่ยอาจจะเงียบเกินไปมันก็อาจจะต้องฝึกตัวเองขึ้นมาซึ่งก็ต้องเป็นหนึ่งสกิลที่ผมว่าการที่เราได้มีโอกาสไปดูเพื่อนๆในของ GMM ที่เขาไปทำแฟนมีตหรือว่าเขาไปทำโชว์ต่างๆผมว่าก็สำคัญนะเพราะว่าเราจะได้ดูว่าอันไหนที่แบบเวลาระหว่างไมค์ระหว่างเพลงอะไรเงี้ยพูดคุยอะไรต่างๆเราจะได้เรียนรู้ว่าอันไหนเราสามารถเอามาใช้ได้บ้างอันไหนที่สามารถเรียกเสียงจากคนดูได้อะไรอย่างเงี้ยต้องศึกษานิดนึงใช่ผมไม่ค่อยเล่นโซเชียลแล้วกันครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอย่างหนึ่งเป็นก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันโดยผมว่าอาจจะเป็นแบบ
ปัจจุบันก็พยายามเล่นเยอะขึ้นครับแต่ว่าโดยธรรมชาติผมก็ไม่ได้แบบตอนไม่ได้โตมากับแบบมาถึงก็มีมือถือเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะนิดนึงที่แบบการในการแบบเขาเรียกว่าการอินเทอร์แอคกับแฟนละกันครับอินเทอร์แอคกับแฟนในประเทศไทยหรือว่าในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าควรจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงครับ แล้วการใช้ชีวิตของเรา การใช้ชีวิตก็ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นกับการแบบใช้ชีวิตส่วนตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับไม่ผมรู้สึกไม่ได้เป็นอุปสรรคในตอนนี้นะครับ ก็หวังว่าในถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มันดังขึ้นมาก็ไม่รู้ครับ แต่ตอนนี้ไม่มีผมออกไปข้างนอกบางทีก็รู้สึกว่าแบบมันตื่นเต้นนิดนึง ตื่นเต้นกว่าแบบอยู่บนเวทีนิดนึงบางทีเราด้วยความที่เราอาจจะไม่รู้บางทีเจอคนใหม่ๆแล้วอาจจะออกกดนิดนึงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับเหมือนเวลาแบบถ้าไปเจอคนแบบมาทักเราแต่ก็ดีใจนะครับถ้าแบบไปข้างนอกแล้วมีคนจำเราได้อะไรอย่างเงี้ยดีใจอยู่ไปใส่เลนส์ครับเพราะว่าสายตาสั้นมากแล้วก็ไปผ่าตัดใส่เลนส์เสริมเข้าไปแล้วตอนนี้โอเคแล้วมีแค่ช่วง2 อาทิตย์แรกครับที่ต้องเช็ดหน้าแล้วก็ห้ามโดนน้ำแล้วก็ให้เวลากับการปรับตัวซึ่งอาจจะมีแค่ตอนกลางคืนที่จะมีแฟลร์เยอะหน่อยแต่เราเองไม่ได้ขับรถเองอยู่แล้วก็เลยโอเคแล้วก็อาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างที่ไม่สามารถทำได้เช่นต่อยมวยหรือเล่นกีฬาก็ต้องระวังไม่ให้โดนกระแทกโดนตาเพราะว่าถ้าโดนแล้วโอกาสที่จะเลนจะเคลื่อนแล้วต้องไปผ่าตัดแล้วก็จะเป็นเรื่องยุ่งยากขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเลิกชกมวยหมายถึงว่าเลิกลงนวมเลิกต่อยกับเพื่อนไปเลยตอนนั้นกำลังเก่งเลยฮะผมว่าเป็นช่วงแรกๆก็หน่อยเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าเราไปต่อย10 ไฟท์ 10มาแล้วเรารู้สึกว่าเราเลเวลอัพอีกอย่างอีกเลเวลนึงเราก็อาจจะอยากไปต่อแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ก็ต้องหยุดไปแล้วก็โชคดีครับเพราะตอนช่วงนั้นก็เป๋ไปช่วงนึงเพราะว่าตอนนั้นผมเลิกเล่นบาสไปแล้วเพราะว่าเราพอรู้สึกว่าต่อยมวยแล้วก็มันสนุกกว่าแล้วก็อีกอย่างคือมันเป็นกีฬาที่เล่นคนเดียวได้เราซ้อมคนเดียวได้มันง่ายกว่าแต่เล่นบาสเนี่ยมันต้องเล่นเป็นทีมก็มีช่วงหนึ่งที่เลิกเล่นบาสไปเลยแล้วก็รู้สึกว่ายังพอมาคู่กับคนนี้แล้วก็มีสตาร์ลิมปิกเข้ามาก็เลยรู้สึกว่าทำให้เราแบบกลับมารักกีฬาบาสอีกรอบหนึ่งก็ช่วงปีที่แล้วครับเราก็ไม่ได้กว่าจะเริ่มถ่ายช่วงนั้นก็ประมาณเดือน 8แล้วแบบ7 เดือนแรกคือผมเคว้งเลยเพราะว่าเราไม่มีเป้าหมายไม่รู้จะทำอะไรแต่พอมีกีฬาบาสเกตบอลแล้วก็ที่เราแบบมีโกเราจะต้องแข่งได้ไปแข่งกับเขาอะไรแบบนี้มันก็ทำให้เราแบบตื่นขึ้นมาทุกวันโอเควันนี้เราไปซ้อมบาสวันนี้เราเทรนนะเรามีแข่งทุกอาทิตย์นะอะไรแบบนี้มันก็ทำให้ผมแบบไม่เครียดครับเพราะว่าเรามีเป้าหมายอยู่ว่าเราอยากทำอะไรMy Golden Bud เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กหนุ่มผู้มีเลือดพิเศษที่มีความที่เป็นเลือดสีทองซึ่งเป็นที่ต้องการของแวมไพร์เป็นเลือดที่หายากแล้วก็เป็นเรื่องของระหว่างมนุษย์ที่มีเลือดสีทองกับตัวผู้พิทักษ์เลือดสีทองแวมไพร์ผู้พิทักษ์เลือดสีทองก็คือตัวมาร์คซึ่งเส้นเรื่องเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าการที่ตัวมาร์คเนี่ยจะต้องมาปกป้องแล้วก็ดูแลตองรวมถึงการที่เขาได้เข้ามาทราบว่าเฮ้ยในบนโลกนี้มันไม่ได้มีแค่มนุษย์อย่างเดียวนะมันมีแวมไพร์แอบแฝงอยู่ด้วยแล้วก็ตัวเขากำลังตกอยู่ในอันตรายซึ่งโดยที่จะมีตัวมาร์คเนี่ยมาดูแลจริงๆมาร์คดูแลตองมาตั้งแต่เกิดแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนไม่ได้แสดงตัวคอยดูแลอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแต่มันเกิดเรื่องขึ้นอย่างที่เขาบอกก็คือไปเจอที่โรงแรมแล้วทำให้เราเนี่ยเกิดปัญหาที่เราก็คือแบบเลือดเขาออกแล้วทำให้มาร์คเนี่ยควบคุมตัวเองไม่อยู่แล้วก็ไปเผลอไปชิมเลือดสีทองทำให้ตัวมาร์คเองซึ่งเป็นแวมไพร์ที่ไม่มีความรู้สึกไม่มีอะไรเลยไม่มีความหมายในชีวิตทำแค่หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเดียวกลับมาเป็นมนุษย์มากขึ้นเริ่มมีความรู้สึกเริ่มมีอารมณ์เริ่มมีความรักจนทำให้เขาเนี่ยต้องตัดสินใจว่าระหว่างหน้าที่ที่เขาจะต้องทำแล้วก็คือต้องปกป้องคนที่เขารักด้วยกับความรู้สึกตัวเองที่กำลังเป็นมนุษย์ที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนเขาจะต้องทำยังไงดีแล้วสุดท้ายมันก็จะมีคอนฟลิกต์ที่ว่าตัวเขาเองที่ตกอยู่ในอันตรายแล้วเราเองจะต้องทำยังไงปกป้องเขาหรือว่าทำตามหน้าที่หรือว่าต้องฆ่าเขาอะไรแบบนี้ฮะ
ความรักต้องห้าม ใช่ก็แต่สุดท้ายก็คือมันจะเป็นเรื่องเส้นระหว่างความรักของเราสองคน ซึ่งมันดูอาจจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นเลือดที่ทรงพลังที่แวมไพร์ต้องการ เราเป็นแวมไพร์ที่ต้องปกป้องเขาแต่สุดท้ายแล้วก็จะต้องถูกฆ่าอีกหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับผมคิดว่าความยากหนึ่งก็คือด้วยที่เขาอายุเยอะแล้วก็ความที่ต้องมีวุฒิภาวะใช่ไหมความนิ่งอะไรเงี้ยครับรวมถึงความอยากความกระหายต่างๆที่จะต้องมีเยอะมากข้างในแต่เราต้องนิ่งเราต้องไม่แสดงออกมันออกมาแล้วก็ในช่วงหลังที่มีเรื่องการได้รู้สึกอะไรใหม่ๆอย่างเช่นเราไม่เคยได้รู้สึกอุณหภูมิมาก่อนอยู่ดีหนาวอยู่ดีร้อนอยู่ดีเป็นไข้การได้ลิ้มรสอาหารครั้งแรกการที่ได้ดมกลิ่นได้กลิ่นเขาเราชอบกลิ่นเขามากชอบกินต่อกินอะไรกวินกินต่ออ๋อแล้วก็ตัวรวมถึงอีกเรื่องนึงความสัมพันธ์ของตัวผมกับพี่ผมมาพาสิริซึ่งรับบทเป็นคุณทาร่าเป็นแบบเป็นบอสเป็นแวมไพร์ของเป็นคนที่เปลี่ยนเราให้เป็นแวมไพร์แล้วก็เราก็จะแบบเป็นเหมือนเป็นผู้พิทักษ์เป็นการ์เดียนของเขาแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือผมรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะมีแบบใช้คำอะไรซีนที่บอกว่าเรารักกันแล้วอะแฟนเซอร์วิสเหรอก็เป็นซีนที่แบบว่าจีบกันซึ่งผมมันไม่เคยจีบต่อหน้ากล้องเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยแล้วก็ในเวของที่มาร์คเขาจะต้องแบบว่าอ่อยหรือว่าจีบคนนี้ฮะมันก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ทำมันไกลตัวเรามากแบบกูไม่ทำแน่นอนแบบเนี้ยมันแบบทำไมมันข้างรักจังวะคนเขาเลยอยากดูเขาไม่เคยเห็นใช่มันไม่เคยเห็นคุณทำใช่คุณจะเห็นผมตกหลุมรักแบบหัวปักหัวปั๊มแล้วก็อะไรนะลอจิกหรือว่าเหตุและผลเหตุและผลโยนข้ามกำแพงไปเลยครับแล้วก็ใช้แบบใช้ใจอย่างเดียวแกเป็นพ่อหนุ่มบ้ารักไม่เป็นหนุ่มบ้ารักข้างรักคือถ้าผมรักคือผมแสดงออกโดยการผมดูแลผมโปรเทคผมพาเขาไปทำนู่นทำนี่แต่ว่าเราจะไม่เป็นคนแบบอ้อนอะไรแบบนี้ไม่มีความแบบมีความแบบว่าไม่เราก็ไม่มีการใช้คำพูดอะไรที่แบบว่าที่แบบว่าส่งง่ามอะไรเงี้ยมันก็นิดนึงอ่ะพี่แบบเหมือนคนมันเพิ่งเคยมีความรักแล้วก็ตัวมาร์คมันเคยมีความรักแล้วก็แบบมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็มีด้านที่โอเคมันมีด้านที่ก็มีบ้างที่บอกว่าเวลาเราอินเลิฟเราก็จะมีอะไรคล้ายๆกันบ้างแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็ไม่โดมเสื้อหอมว่ะแต่มันก็จะเป็นด้านที่แบบว่าเราเองอาจจะเขินกับกล้องซึ่งเวลาในตอนที่ถ่ายก็ผมก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผมว่าเพราะว่าณตอนนั้นเราโฟกัสเราคิดว่าไม่มีอะไรอยู่มีแค่เราสองคนใช่ไหมแต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับซีรีส์แต่จะมีแบบทำ TikTok คอนเทนต์น่ะที่เราจะแบบไม่อยากทำพอมันจบแล้วมันทำให้เราเป็นคนโรแมนติกขึ้นไหมผมโรแมนติกอยู่แล้วแต่แค่มันไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่มีใครมีโอกาสได้เห็นเนี่ยก็นี่ก็จะเห็นบ้างเพื่อนคนรอบตัวก็จะเห็นบ้างเรารู้สึกว่าโรแมนติกมันไม่ใช่พูดยากแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาจีบกันภาษาไทยเรารู้สึกแปลกๆเราไม่เก่งเลยเรื่องนี้แบบจีบเป็นภาษาไทยแบบการที่จะพูดให้คนเขินเป็นภาษาไทยอะไรเงี้ยเราไม่อินกับหนังรักไทยเท่าไหร่พูดออกมาแล้วเขินตัวเองอะไรเงี้ยแบบถึงคุณสมบัติไม่มีอยู่คำนึงก็บอกว่าทำแบบนี้คิดว่าผมจะอดใจไหวเหรอทำแบบนี้แล้วถ้าผมอดใจไม่ไหวขึ้นมาจะทำยังไงเราก็ต้องไปคุยกับเขาแบบนี้ถ้าผมอดใจไม่ไหวเราทำไงพูดถูกข้างรักเป็นไงบ้างมันพอเล่นในซีนแล้วมันบางทีมันก็พอเห็นเขาเขินในการผมรู้ว่าเขายังไงผมรู้ว่าเขาไม่อยากพูดคำนั้นเขาพูดแล้วเขาจะเขินอะไรเงี้ยผมพอเล่นในซีนแล้วผมรู้
แล้วพอเขาพูดออกมามันผมจะรู้สึกว่าแบบยังไงมันจะรู้สึกยิ้มนิดนึงมันจะแบบ ใช่แต่พอมันส่วนใหญ่มันจะเป็น ซึ่ง คัดปุ๊บเราก็จะยิ้มกันแบบ ซึ่ง เพราะว่าบางทีเราต้องพูดแบบซีเรียสไงแต่พอพูดปุ๊บแล้วแบบพอคัดปุ๊บมันก็แบบ ซึ่งพอมันอยู่ในซีนแล้วมันทำให้รู้สึกจริงๆแล้วมันผมว่ามันโอเคครับ ผมเป็นคนไม่ปากผมไม่ค่อยปากหวานครับมในชีวิตจริงนะมีหลุดกันบ้างไหมเหรอไม่มีนะ ไม่มีหลุดขำไม่มีอะไรเลยพอตอนเล่นก็คืออินกับคาแรคเตอร์มากหมายถึงว่าอาจจะมีแบบตอนที่แบบว่าซีนที่แบบว่ากุ๊กกิ๊กกันบนเตียงหมายถึงว่าแบบจีบแซวกันบนเตียงอะไรเงี้ยที่รู้สึกว่าแบบนี่เขาคนเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยว่ะในชีวิตจริงก็ไม่เคยอ่ะอย่างมากมันก็นอนกอดกันแบบหอมแก้มแต่มันไม่แบบเล่นหมอนจับนู่นจับนี่แบบอะไรแบบเนี้ยมันก็มีความมันเอาตรงมีความละครนิดนึงอ่ะพี่ผมก็เคยเล่นกับพี่นุ่นนะอะไรแบบเนี้ยมันก็ใช่มันก็จะมีความแบบละครเลยเป็นฟิลที่แปลกใหม่ดีครับมันก็แปลกใหม่ด้วยความที่มันก็คนละเคมีกับมันเล่นกับแต่ละคนมันก็คนละเคมีอยู่แล้วครับผมรู้สึกว่า comfortable ในการที่แบบในการมองหน้าเขาในการที่แบบเราสามารถโดนตัวกันได้เราผมรู้สึกว่ามันโชคดีที่เรามีเวลามาทำแบบความสนิทกันก่อนที่จะเข้าฉากอะไรเงี้ยครับอันนี้มันช่วยมากเลยผมว่านะแบบพอเริ่มแบบไว้ใจกันแล้ว comfortable กันแล้วที่แบบไม่รู้สึก awkward อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะอินโนเซนต์นิดนึงครับในเชิงที่แบบเขายังไม่เคยไปเจอนู่นไปเจอนี่ยังไม่เคยแบบเผชิญกับโลกขนาดนั้นอ่อนต่อโลกครับแล้วก็มาพอเจออะไรในกรุงพอย้ายมากรุงเทพเจอแสงเจอสีหรือเจออะไรต่างๆเขาเป็นคนที่แบบตื่นเต้นกับทุกอย่างแล้วก็เพราะว่าก็ตอนเด็กโดนตีกรอบมาด้วยว่าให้อยู่แต่อย่างนี้อยู่แต่อย่างนี้พอมีความอิสระขึ้นพอได้อิสระขึ้นมาเขาก็แบบอยากจะค้นหาทุกอย่างอยากจะ explore โลกใบนี้นะครับมันก็มีความคล้ายเราในตอนที่เราอายุตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาทำกันบ้านนิดนึงว่าแบบเราอายุเท่านั้นความคิดอะไรทุกอย่างมันเป็นยังไงความรู้สึกว่าแบบเจอเพิ่งเคยเจออันนี้เพิ่งเคยลองแบบนี้มันเป็นยังไงมันตื่นเต้นหรือเปล่ามันกลัวหรือเปล่าหรือว่ามันอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องมาลองย้อนกลับไปนึกนิดนึงครับในอิโมชันต่างๆในตอนนั้นผมก็ต้องรู้สึกว่าต้องทำกันบ้านกับการที่เราตัวละครมันค่อนข้างจะอิโมชันนอลมากๆครับมันอารมณ์อะไรเยอะไปหมดครับเราก็ต้องเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมี reference มีหนังที่เราดูในตอนนั้นดูเรื่องนี้แล้วเราสามารถเอามาใช้ได้ครับมันรู้สึกว่ามันสนุกดีครับผมใส่เขี้ยวเยอะผมก็ชอบรู้สึกว่ามันเท่ดีแต่ก็บางทีก็ต้องแบบให้เห็นเขี้ยวหน่อยแล้วเราก็ต้องเขย่อปากเราก็แบบเราก็ไม่รู้ว่าเราเขย่อไงให้มันดูแบบว่าเซ็กเขาบอกว่าจอร์จเมื่อกี้มันดูตลกอ่ะเอาให้มันเซ็กซี่หน่อยนะทำยังไงอ่ะพี่เราก็ไม่รู้ไงเพราะเราไม่เห็นหน้าตัวเองใช่ไหมเราก็แค่ตามฟีลเนาะก็มีบางโมเมนต์ที่แบบมันตลกแทนที่มันจะดูเซ็กซี่อะไรรู้ตัวไหมว่ามีความคอมเมดี้นิดนึงในตัวโอ้คนนี้เขาบอกว่าตัวเองเป็นพี่โน้ตอุดมอยู่แล้วครับจริงๆผมเขาเป็นคนตลกใช่ไหมก็เป็นคนชอบสร้างสีสันให้กับเพื่อนๆครับการที่เรามีความสุขมากเวลาได้เห็นเพื่อนเราหัวเราะหรือว่ายิ้มก็ดีใจนะฮะขอบคุณมากครับเพราะว่าคนภายนอกมองเราเป็นคนซีเรียสซึ่งเราก็เป็นคนซีเรียสแหละแต่ว่าจริงๆผมว่าทุกคนมนุษย์มันมีทุกด้านอ่ะด้านนี้อาจจะคนเห็นน้อยหน่อยเพราะว่ามุกหรือว่าอะไรต่างๆพอยิ่งเวลาอยู่หน้ากล้องด้วยแล้วเราก็อาจจะต้องระวังเรื่องคำพูดเนาะเพราะว่ามันก็อาจจะไปทำให้คนอื่นไม่พอใจได้นี่แหละครับเขาไม่ค่อยยิ้มแต่ผมจะทำให้เขายิ้มเยอะขึ้นเพื่อพวกคุณที่เขาเรียกว่าชีเซอร์โอเคเนี่ยโอเคได้ตัวอย่างแล้วแล้วแต่มันตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่เลยโอเคเนาะโอเคเป็นชีเซอร์
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับซีรีส์ของพวกเรานะครับ My Golden Blood เลือดนายลมหายใจฉันนะครับเป็นซีรีส์ความรักระหว่างแวมไพร์กับมนุษย์นะครับยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเรากันด้วยนะครับดูได้ทางช่อง GMM25 นะครับ ครับผมทุกวันพุธนะครับเวลา 20:30 น.เจอกันนะครับ